ไปกินซีฟู้ดกันซีฟู้ดอะไรรู้ไหมซีฟู้ดบุฟเฟ่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสุดเขตทะเลขาวค่ะเรากำลังรอคิว 260กับ260ได้แบบสิ่งหนึ่งของความสนุกของการรอบุฟเฟ่ต์พอมันใกล้จะถึงคิวเนี่ยเรารู้สึกตื่นเต้น หลังจากที่เรารอมานานนะ มาคิดไปเองป่ะ ไม่เราหิวอะเราหิวด้วยไงแล้วพอแบบใกล้ถึงเราจะรู้สึกว่าอะดรีนาลีนเราหลั่ง หิวใช่ เป็น ไหม ปะหิวเดี๋ยวเรารอคิวแป๊บนึงใกล้ถึงคิวเราแล้วเหลือ3คิวเดี๋ยวเจอกันในร้านนะจ๊ะ ได้คิวแล้วค่ะ ครับตอนนี้เลยตอนนี้ลูก ไปนู้นหลบไปนู้นเข้ามาแล้ว เป็นผู้ใหญ่2เด็ก2เดี๋ยวรอเตาแบบนี้ดีนะก็คือว่าเรารับบัตรคิวหน้าร้านใช่ไหมคะรับบัตรคิวเสร็จพอเขาเรียกคิวเราก็ไปจ่ายเงินข้างหน้าเลย แล้วเข้ามาเราก็สามารถทานได้ทุกอย่างเป็นระบบที่ดีระบบหนึ่งไม่วุ่นวายแคชเชียร์ทำงานไม่เหนื่อยดีงามมากนะคะ กินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเลยเดี๋ยววันนี้หม่าพาเดินทัวร์แล้วกันไอตัวเล็กคงใช้การในการพาเดินทัวร์ไม่ได้ส่วนเจ้วันนี้เจ็บเท้าถ้าไปต้องโดนป้าแบกไปแน่แท้ไปเดี๋ยวม้าพาไปเดินทัวร์ ระวังเตานะลูกโอเค เริ่มที่อาหารทะเลก่อนเนาะตรงนี้ก็ต้องมีเป็น จะทำเสร็จแล้วนะโอ้โห คือว่าเป็นร้านปิ้งย่างอะเนาะ มันก็จะต้องมีร่องรอยการถูกปิ้งย่างนิดนึง หนังไก่หนัง เจ้ามันเพื่อสุขภาพเหรอ ก็ถือว่าเยี่ยมแย่ เยี่ยมแย่พอไหม ก็ พอแล้วมีต้มยำไหมต้มยำด้วยนะ คือของเขาเรียกก่อนนะ เอาของทะเลก่อนเหรอคะโอ้ยเราไปน็อกกุ้งกันดีกว่าเห็นเขาใส่ตะกร้าแหละ นี่ช้อนเป็นหมดแล้วนะ มีเหรอ มีกุ้งเหรอ ไม่มีขอดอยู่ไปใส่ตรงนู้นก็ได้ไหมอ่ะ ไม่เนี่ย เอ้ย กินกันของร้านไหน ได้ค่ะ โอ้โหหิว จะถึ ยาง ไหมเนี่ย ปลาหมึกไหมตัวเบลเลอร์เลยดูสิ เข้ามาเอาตามมัน นี่อ่ะคนเดินไปเลย กระดอง เรา ว่างเรา ระหว่างเดินนะคะ ก็จะโดนเหน็บอันนี้ไปด้วยนะคะต้องเรื่องของเอาตัวเล็กๆจุกให้เอาตัวมนเอาตัวเมีย กินตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมีย ตัวเมียเหรอกินตัวเมียตัวพอปะ โอ้โหบอกเอาตัวเมียตัวเดียวกินไปเลยเก็บโคง กุ้งนักเลงอ่ะ นี่เลย เอามาก่อน กูรอแป๊บนะเดี๋ยวเขามาเทให้แป๊บเดียวครับ ที่นี่มีของเติมตลอดเลย แล้วเขาคัดกันยังไงอ่ะกุ้งอ่ะ อะไรคะ กุ้งเขาเลือกกันยังไงอ่ะ เลือกไปเถอะ เลือกไปเถอะใช่ปะ เลือกไปเถอะ กินตัวไหน เลือกที่ถูกชะตากับเราแค่นั้นพอ เขาคงไม่ฉุกกับตากับเรา ป๊านี่เดินตักกุ้งอิ่มแล้วไหมเนี่ยนะเอาหมึก ไข่หมึกไข่มา โอ้น่ารักโอ้ยน่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะเอ๋ต่อ ต้มตำไหม หอย ตำต้มตำแค่ไหน มาอยากกินหอย หอยไหน ใหญ่หอยเอาหอยอย่างเงี้ยโอ้หอยใหญ่ นี่ไหนวัดกับมือดิก็ถือว่าใหญ่นะ ใหญ่อยู่เอากี่ตัว เอามาก่อนไม่รู้สิ 5 ตัวพอปะ 5 ตัวก่อนก็พอนี่หอยหลอดเขากินกันไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไปก่อนไปวางกันก่อนไปก่อนกำลังเป็นแม่ครัวอยู่ค่ะปิ้งอยู่อันนี้สุกแล้วบางส่วนสุกยังไม่รู้เนี่ยพี่ต่างว่าสุกแล้วค่ะเนาะ ว่าไงว่าตามกัน แต่หัวน่าจะยังไม่สุกนะ ปิ้งต่อ ปิ้งต่อนะหัวปิ้งต่อตัดก่อนตัดแต่งพันธุกรรมก่อนถูกไหมโอเคหมับเขาให้ลงไปก่อน ขอโต๊ะนี้ก่อนแล้วกัน เอาตัวกินก่อนนะจ๊ะวิธีที่จะรู้ว่าหอยสุกทำไงถ้ามันอ้าอย่างนี้ใช่ไหมอ้าอย่างนี้คือกินได้แล้วเนาะโอเคตามนั้นทำไมเป็นไงสัมภาษณ์ ฮะ ไม่หิวค่ะ ไม่อิ่ม ฮะ เพราะหนูไม่ได้กินเยอะพี่แม่ดีกินเยอะเนาะ รักษาเชฟใช่ไหม เป็นคำหยาบ ถ้าอัดหมดนะพ่อบอกก่อนนะ กินมากไป เอามาวิจารณ์หน่อยเอาสิ่งที่ชอบก่อน สิ่งที่ชอบของม้าร้านนี้ก็เป็นปลาหมึกเพราะว่ามีไข่สุกเร็วกินเร็ว อร่อย ปูเป็นไงปู ปูก็ดีแต่ว่า เป็นไซส์เล็กเนาะแต่ก็ราคาประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็สุกเร็วนะ อ่าฮะ ไซส์นี้กำลังดีคือถ้าเอาปูไซส์ใหญ่มา ลง2ตัวก็เต็มตะแกรงแล้วนะ ก็ใช่เนาะ มันจะใส่อย่างอื่นไม่ได้ สิ่งที่ เนาะ ชอบอีกน้ำจิ้มเป็นไง น้ำจิ้มก็แซ่บดีค่ะมีให้เลือก2แบบแบบเขียวกับพริกแดง น้ำจิ้มบอกว่าก็อร่อยดีแต่ไม่ทำก็อร่อยอะในระดับ แต่ไม่ถึงกับว้าวนะถือว่าโอเค ว้าวสุดต้องคุณยาย คุณยายทำน้ำจิ้มได้ คือรส ว้าว ติดรสชาติใหญ่ เราอาจจะติดรสชาติคุณยายก็ได้ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจอีกก็คือน้องพนักงานที่เติมถ่าน น้องๆนิสัยดีมากแล้วก็ ใส่ใจมากๆเลย ใส่ใจดี แล้วก็ บรรยากาศบรรยากาศ ติดทะเลนี่ครับแต่มันจะมืดแล้วมันจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นตอนนี้เราอยู่ริมหาดจอมเทียน ใช่ คือบรรยากาศดีนะ ถ้ามาช่วงหัวค่ำช่วงโพเพอ่ะน่าจะวิวสวยทีเดียว แต่นี่คือแบบว่า คนเยอะในร้านควันเยอะแต่เราไม่ได้รู้สึกถึงความอึดอัดนะ ลมกบตลอด ลมมันโกรก แต่ตัวเหนียวเพราะลมทะเลแล้วผม อาจจะเป็นได้ตัวเหนียว แล้วก็สิ่งที่เฉยๆคือดีเราเข้ามาร้านประมาณ2 ทุ่มแล้วแหละก็ของหมดหลายรายการเหมือนกัน ไม่หรอกด้วยความที่มันมืดแล้วไงก็แบบการเติมของมันก็จะเติมเยอะมันก็เข้าใจอะเนาะ แต่ถ้าใครจะมาก็มาช่วงเร็วหน่อยนะครับช่วงเย็นนะอย่า เขาบอกว่า อย่ดึก ไม่รับจองเนาะร้านนี้ มากงานอย่างเดียวแต่มีที่จอดรถนะ ที่จอดรถ ด้าน เยอะ ข้างเข้าที่จอดรถไม่ได้เลย อ่า นะครับของหมดก็มีหลายรายการที่ไม่ได้กินเหมือนกันครับ เช่นกั้งกระดานนะไม่ทัน กลางไฟไม่ทัน เห็นลงนะครับแต่ไม่ทันจริงๆ คนตักหมดเลยเราไม่ทันจริง ก็ประมาณนี้ กุ้งสด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ให้น้องนานๆด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามน้องนานๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนานๆไม่พลาดใครเลย